สวัสดีครับมาพบกับพีท X New Lifestyle อีกครั้งนะครับวันนี้พีทจะมาพูดเกี่ยวกับการตกแต่งห้องอีกเช่นกันก็เป็นอีกพีหนึ่งที่จะมาตกแต่งห้องในสไตล์อีกสไตล์หนึ่งที่มีทั้งสีสันมีทั้งสไตล์อยู่ในที่เดียวกันนะครับซึ่งก็คือ Eclectic Style นั่นเองเรามาดูกันครับว่าสไตล์นี้จะมีความน่าสนใจยังไงบ้างไปติดตามกันครับเลยระบายสีสันแต่งเติมสีสัน สำหรับการตกแต่งบ้านในสไตล์นี้นะครับจะเรียกได้ว่าเป็นสไตล์ที่มีความหลากหลายมีความ mix and match พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบอย่างต่างๆอย่างเช่นห้องที่มีความสไตล์โมเดิร์นอาจจะผสมกับตัวเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีสีสันมากๆมีความป๊อปอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่งเติมพวกของตกแต่งในสไตล์ของเก่าหรือว่าสไตล์โกธิกเข้าไปนะครับมันก็อาจจะพูดได้ว่าสไตล์อีเคลกติกเนี่ยครับจะเป็นสไตล์ที่อาจจะเกินความพอดีไปนิดนึงเอาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นความหลากหลายของหลายๆวัฒนธรรมมารวมกันนะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็น more is more ก็ได้ก่อนที่จะไปรู้จักสไตล์นี้ให้มากขึ้นกันนะครับพี่ก็อยากกดไม่ใช่พี่ก็อยากกด พี่ไม่ได้พี่อยากจะเชิญชวนงงปะงงไหมพี่พูดไปพี่ยังงงเลยก่อนที่จะไปรู้จักกับสไตล์นี้ให้มากขึ้นนะครับพี่ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ EP นี้ด้วยนะครับเรามารู้จักกับสไตล์นี้ให้มากขึ้นนะครับอย่างที่พีทบอกเนาะสไตล์นี้ก็จะมีความหลากหลายมากๆซึ่งสไตล์นี้เกิดตั้งแต่ศตวรรษที่18และเป็นสไตล์ที่ถูกพัฒนามาจากทั้งองค์ประกอบทั้งด้านทัศนศิลป์แล้วก็ตัวสถาปัตยกรรมหลากหลายยุคหลากหลายสมัยครับดึงจุดเด่นของในยุคนั้นนะมารวมกันนะครับอาจจะดึงจุดเด่นของตัววินเทจอาจจะดึงจุดเด่นของตัวสไตล์โกธิกครับเข้ามารวมกันให้สร้างความโดดเด่นเป็นพิเศษโดยที่อาจจะบอกได้ว่าสไตล์นี้ไม่ได้มีเอกลักษณ์หรือว่ามีความไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเป็นพิเศษนะครับพี่อาจจะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอยากจะตกแต่งสไตล์นี้ใช่ป่ะง่ายมากๆสมมติว่าถ้ามีของตกแต่งสะสมอะไรก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะตกแต่งบ้านใหม่หรือว่าตกแต่งคอนโดใหม่ก็ตามก็สามารถนำของสะสมของพวกเขาเรียกว่าอะไรฟิกเกอร์อย่างเช่นฟิกเกอร์อย่างเงี้ยสมมติมีฟิกเกอร์อยู่แล้วก็สามารถนำมาตกแต่งบ้านได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเก็บอยู่ในชั้นอยู่ในตู้ต่างๆให้มันดูแบบเหมือนสไตล์โมเดิร์นที่ไม่ต้องมีความเรียบร้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสไตล์นี้ก็จะมีความแตกต่างโดยที่นำของสะสมของเก่าเก็บมาจัดวางตามมุมต่างๆได้เลยได้อย่างเปิดเผยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะโมเดิร์นไปไหมหรือวินเทจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับสไตล์นี้ก็สามารถตกแต่งได้อย่างเปิดเผยแบบไม่ขัดใจกับคนที่อยู่อาศัยได้เลยครับซึ่งสไตล์นี้ก็สามารถนำไปคอลแลบกับสไตล์อื่นๆได้อีกด้วยนะอย่างเช่นโมเดิร์นอีเคลกติกวินเทจอีเคลกติกหรือว่าโบโฮอีเคลกติกนั่นเองในพาร์ทต่อไปนะครับพี่ก็จะมาอธิบายว่าทำไมพีทถึงแนะนำสไตล์นี้นะต้องบอกว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่จัดแต่งได้ง่ายครับไม่ว่าใครอาจจะไปชอบของตกแต่งอาจจะไปเดินซื้อของตามจตุจักรก็ตามหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าเฟอร์นิเจอร์ใดๆก็ตามเนี่ยก็สามารถนำทุกๆอย่างมารวมกันมา mix and match ได้นะครับก็คือตกแต่งได้ง่ายนั่นแหละในส่วนต่อไปก็ไม่ต้องมีความกังวลใดๆนะครับเราจะซื้อของชิ้นถูกชิ้นแพงก็คือความหลากหลายสามารถนำมาจัดวางได้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่บอกเนาะหรือว่าสะสมของเก่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนำมาจัดวางโดยที่ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับไม่เปลืองตังค์อย่างเช่นไม่เปลืองค่าบิลอินหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามเพราะว่าอาจจะสมมติว่าถ้าเราตกแต่งในสไตล์มินิมอลอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำห้องต่างๆให้มันดูเรียบร้อยมากที่สุดใช่ปะเราอาจจะต้องบิวตู้บิวอินอะไรอย่างเงี้ยโดยที่บิวเพื่อมาเก็บของต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในสไตล์อีเคลกติกเนี่ยสามารถวางของสะสมของตกแต่งได้อย่างเปิดเผยได้อย่างสบายใจได้เลยนะครับต่อมาก็คือรกอย่างมีสไตล์นะครับอาจพูดได้ว่าอาจจะไม่ได้รกได้อย่างเต็มปากเนาะก็คือรกอย่างมีสไตล์นะครับรกอย่างมีสไตล์คล้ายๆรกนั่นแหละคือลองคิดภาพดูว่าเราจัดวางของตกแต่งแบบได้อย่างเปิดเผยมันก็จะดูเยอะหน่อยมันก็จะอาจดูคล้ายๆรกแต่จริงๆแล้วเราสามารถจัดของตกแต่งของสะสมนะให้แบบจัดวางอย่างเป็นระเบียบได้นะครับก็พี่ได้พูดไปอย่างแบบเลยเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงI'm so sorry นะครับโอเคสำหรับในพาร์ทนี้นะครับพีทก็จะมาพูดถึงเราจะเริ่มต้นในการตกแต่งสไตล์นี้ยังไงเนาะ
อย่างที่พีทอาจจะเกริ่นไปก่อนหน้านี้มันมีความหลากหลายมากๆแล้วก็พีทอาจจะพูดโดยรวมว่ามันมีนิยามของสไตล์นี้ยังไงบ้างนะครับแต่ในพาร์ทเนี้ยพีทก็จะพูดถึงเราจะเริ่มต้นยังไงจะมีสเต็ป1 2 3 4ยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะเริ่มสไตล์นี้เราต้องมาวางแผนในเรื่องของlayout ต่างๆก่อนภายในห้องนะครับว่าเราจะตกแต่งหรือเราจะจัดวางของเก่าเก็บของสะสมไว้มุมไหนบ้างอย่างที่บอกว่าให้ห้องสไตล์ eclectic เนี่ยรกอย่างมีสไตล์เนาะนั่นหมายความว่าเราก็ไม่ได้ทำให้ห้องรกจนเกินไปครับเราสามารถแบ่งพาร์ทแบ่งมุมหนึ่งของห้องอ่ะเพื่อจัดวางของสะสมของเราได้นะครับเราก็อาจจะต้องทำชั้นเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนั่นเองสำหรับข้อ2นะครับข้อต่อไปนะครับอาจเรียกได้ว่าเป็นการรวมของตกแต่งหลากหลายหลายยุคหลายสมัยเข้าด้วยกันเรียกได้ว่าสไตล์เนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักสะสมตัวยงนะครับซึ่งอาจจะมีของเก่าเก็บหรือว่าของที่เราไปซื้อมาเนี่ยครับก็นำมาวางจุดต่างๆได้หรือว่าใครที่ไม่ได้มีของเก่าใดๆก็ตามนะครับอาจจะไปซื้อมาใหม่มาจัดแต่งก็ได้เหมือนกันนะอย่างเช่นพวกแบบแจกันลายคามหรือว่าตะกร้าหรือว่าเครื่องจักสานหรือว่าของตกแต่งเป็นสไตล์คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยก็นำมาจัดวางให้มีความหลากหลายได้เหมือนกันข้อต่อไปนะครับข้อ3ก็คือหา statement pieces มาจัดวางในห้องหมายความยังไงหมายความว่าเป็นชิ้นที่เราชอบมากที่สุดนะครับโดยชิ้นเนี้ยอาจจะเป็นได้ทั้งตัวเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นภาพวาดศิลปินที่เราแบบชอบมากๆนำมาตกแต่งจัดวางตรงกลางห้องหรือมีความโดดเด่นของห้องอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่ามันเป็นจุดเด่นของห้องนั่นแหละสามารถวางสักชิ้นหรือ2ชิ้นที่เราชอบจริงๆไว้ในที่โดดเด่นได้สำหรับข้อที่4นะครับเป็นการกำหนด mood and tone ของห้องให้เชื่อมกันด้วยสกรีมสีนะครับเรียกได้ว่าสำหรับสไตล์ eclectic เนี่ยนะครับเราไม่ได้กำหนดสีสันหรือว่ากำหนด mood and tone ของสีใดเป็นพิเศษนะครับใช้ได้ทุกๆเฉดสีเลยไม่ว่าจะเป็นโทนร้อนโทนเย็นใดๆก็ตามชอบสีอะไรสีขาวกับสีครีมชอบสีขาวกับสีครีมใช่ป่ะเราก็สามารถหาของตกแต่งไม่ว่าจะเป็นขาวครีมหรือน้ำตาลหรือเอิร์ธโทนเงี้ยอย่างเช่นพวกไม้ต่างๆเนี่ยมาจัดแต่งในห้องได้เลยนะครับอาจเรียกได้ว่าสไตล์นี้นะครับเป็นสไตล์ที่ถ้าเรามีผนังสีขาวอะครับก็จะดีที่สุดเราสามารถนำของตกแต่งที่มีสีสันนะไปจัดวางได้อย่างหลากหลายได้โดดเด่นมันเหมือนกับเรามีแคนวาสสีขาวอันนึงนะครับเราก็สามารถระบายลวดลายระบายสีสันแต่งเติมสี ระบายลวดลายแต่งเติมสีสันได้อย่างมากมายให้สวยงามได้อย่างโดดเด่นได้ครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราสามารถสาดสีสันความเป็นตัวของคุณเองได้เลยนะครับต้องบอกว่าจากที่พีทกล่าวมาทั้งหมดนะครับสไตล์นี้เป็นสไตล์เรียกได้ว่าเป็นสไตล์ที่เป็นปัจเจกบุคคลมากๆไม่ว่าใครจะชอบสีสันแบบไหนของตกแต่งสไตล์วินเทจคลาสสิกโกธิกบาโลกอะไรก็ตามแต่สามารถนำมารวมมาจัดวางได้เลยโดยที่ไม่ต้องขัด มันใช้คำว่าอะไรวะขัดตาขัดใจก็ขัดตาขัดใจก็ได้ไม่ต้องแบบขัดใจใดๆโอเคเอาใหม่สามารถนำของพวกนั้นมาจัดวางได้อย่างไร้กังวลได้เลยนะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นศิลปะที่บ่งบอกความเป็นตัวของเพื่อนๆเองได้มากที่สุดเลยในส่วนของพาร์ทนี้นะคะเป็นการสรุปแล้วกันเนาะว่าเราจะมีทริคอะไรในการตกแต่งในไซต์ Eclectic บ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องจัดวางแผนของห้องในคอนโดของเรานะครับให้มีมุมหนึ่งเนี่ยเป็นจัดวางพวกของสะสมพวกนี้นะครับเพื่อให้ไม่ดูรกจนเกินไปนะครับแล้วยังดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือไม่ลืมที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเองนะครับแล้วก็หา statement piece เนี่ยเข้ามาตกแต่งในจุดที่โดดเด่นน่าสนใจใช้สกรีมสีนะครับเพื่อคุมโทนในการตกแต่งนี้ให้ไปในทิศทางที่เราตั้งใจไว้นะครับการมีผนังเรียบแล้วก็ผนังสีขาวนะครับช่วยทำให้สไตล์ Eclectic เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งในสไตล์ Eclectic นะครับซึ่งพีทมองว่ามันเป็นการตกแต่งสไตล์ที่หลากหลายใช่ไหมก็นำมาตกแต่งในห้องโดยที่อาจจะมีโซฟาบางชิ้นที่เป็นโมเดิร์นก็ได้หรือว่าเป็นแบบมินิมอลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนำมาตกแต่งรวมๆกันได้นะครับซึ่งมันก็ง่ายดีครับสไตล์นี้ก็เป็นสไตล์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีสไตล์ที่พีทเคยพูดเกี่ยวกับการตกแต่งห้องไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Coastal Style การตกแต่งที่มีความเป็นชายทะเลชายหาดหรือการตกแต่งสไตล์บาโลกนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยที่พูดไปเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เกี่ยวกับ Mid Century Modern นะครับเป็นสไตล์ออกแนวเรโทรนะเพื่อนๆก็สามารถไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ที่พีทพูดถึงสไตล์การตกแต่งไว้นะครับส่วนครั้งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบ
Style Eclectic นะครับก็พีทก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ให้กับคลิปนี้แล้วก็ให้กับคอนโดนิวด้วยเนาะส่วนคลิปครั้งหน้านะครับพีทก็เกริ่นไว้เลยดีกว่าว่าเราจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอยากได้การตกแต่งแบบนี้จะบอกช่างว่าอะไรนะครับซึ่งเพื่อนๆเคยเป็นไหมว่าสมมติว่าถ้าเราจะตกแต่งแบบนี้แต่เราไม่รู้ชื่อมันว่ามันจะเรียกว่าอะไรแล้วก็บอกช่างไม่ถูกใช่ไหมอย่างเช่นภาพนี้เราก็จะมีความคิดหลากหลายมากเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะคิ้วบัวผนังบัวหรือว่าบัวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคิ้วเฉยๆเราก็จะมีความงงที่จะไปบอกกับช่างใช่ไหมครับซึ่งอาทิตย์หน้านี่แหละเราก็จะมาบอกกันว่าการตกแต่งแบบนี้หรือแบบไหนก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีชื่อเรียกว่าอะไรกันแน่นะเพื่อเราไปคุยกับช่างได้ถูกต้องมากที่สุดนะครับยังไงก็ติดตามอาทิตย์หน้ากันนะครับส่วนครั้งนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ Style Eclectic นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับ